เขาไม่รับเลือดของคนที่เป็นเพศทางเลือกหรือ LGBTQ+ อย่างที่ทุกคนเห็นชื่อคลิปเลยว่าวันนี้ฟุกจะไปสภากาชาดกับทุกคนไปบริจาคเลือดค่ะทุกคนแล้วก็ต้องบอกงี้ว่าจริงๆอยากบริจาคตั้งแต่เด็กแล้วเพราะว่าพ่อกับแม่ฟุกบริจาคมาตั้งแต่สาวๆเลยแล้วเขาก็ปลูกฝังฟุกมาตั้งแต่เด็กว่าถ้าโตเนี่ย18อะไรเงี้ยให้เริ่มบริจาคได้น้ำแล้วตอนเรา18แล้วเราก็แบบทำงานทำนู่นนี่คือแบบไม่ได้คิดอะไรแล้วก็แบบไม่ได้มีเวลาแล้วก็มาได้ยินคร่าวๆว่าแบบว่าเขาไม่ให้คนที่ไม่ใช่ชายจริงหญิงแท้ยังเห็นได้ชัดเนี่ยเขาไม่ให้บริจาคเลือดก็เลยวันนี้อยากจะทำแล้วก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเหตุผลอะไรถึงแบบคนที่ไม่ใช่ชายจริงหญิงแท้โดยลุกทำไมถึงบริจาคไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้ฟุกจะบริจาคเลือดได้ไหมวันนี้ฟุกไปบริจาคกับพี่ต้านะฮะต้องบอกว่าดีใจมากวันนี้พี่ต้ามารับแล้วหลังจากไปรับผู้ชายมาซะนานวันนี้มาละเขาไปแบบว่ารับผู้ชายมาตลอดนะฮะไม่ได้นั่งรถคันนี้นานมากก็เดี๋ยวไปบริจาคกับพี่ต้าแต่พี่ต้าคือแอบแมนได้อยู่ให้มันหวานดูไม่ออกเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะแบบบริจาคเลือดได้ไหมจริงๆอยากบริจาคเลือดมากถือเป็นครั้งแรกเลยทุกคนแล้วก็จะเก็บไปถ้ามันบริจาคได้ก็คือคิดว่าจะได้ตลอดอะไรเงี้ยนั่นแหละค่ะเดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะก็ตอนนี้อยู่บนรถแล้วเดี๋ยวเราจะไปที่สภากาชาดไทยเนาะที่ปทุมวันค่ะทุกคนทุกคนนะคะตอนนี้ก็อยู่หน้าสภากาชาดแล้วค่ะคนลุกตื่นเต้นหน้าสิบนะจ๊ะทำไมกลัวเลยเคยยังแข่งมันเท่านี้นี่เลยตรงนี้แล้วนี่มันเป็นถุงเลือดป่ะถุงเท่านี้กลับไปที่หลับเลยเพียแบบหลับเลยถ้าเลือดออกไปมันเป็นลิตรตาเลือดกรุ๊ปล่ะโอฟุกดีเลือดกรุ๊ปโอคือเลือดที่หายากหมายถึงว่าคนบริจาคน้อยมากส่วนใหญ่เขาเลือดบีเลือดโอเนี่ยขาดแคลนใครแน่มีลุ้นไปครึ่งนึงแล้วหรือเปล่าได้ก่อกับฟุกต้องใส่เพศชายเหรอก็ต้องเพศชายป่ะดิต้าจะใส่เพศหญิงทุกคนคะตอนนี้เขามีแบบว่าแบบสอบถามให้กรอกด้วยว่าแบบว่าถ้าเป็นเพศชายเนี่ยเคยมีเพศสัมพันธ์กับชายหรือเปล่างงแล้วก็ต้องตอบว่ามีเนาะแล้วก็บอกว่าท่านหรือผู้ของท่านเนี่ยมีพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศหรือเปล่าไม่มีแล้วของอีต้าล่ะมีหรือไม่มีมีแล้วแต่เขาถามว่าเคยมีหรือเปล่าทุกคนคะนี่ก็เรียบร้อยนะคะแล้วกลับแล้วค่ะทุกคนจากสภากาชาดก็คือเหมือนเราก็เดาไว้พอได้อยู่บ้างว่าแบบว่าน่าจะบริจาคไม่ได้ก็สรุปแล้วคือทางสภากาชาดก็คือไม่รับเลือดเรานะฮะแล้วก็เหตุผลจริงๆก็อย่างงั้นเดี๋ยวไปเล่าต่อที่บ้านนะฮะเพราะว่ามันปากมันอย่าไปเล่าต่อที่บ้านโอเคคือคลิปนี้คือตั้งใจไปบริจาคเลือดล่าสุดฟุกก็เห็นข่าวใน Twitter เห็นอะไรเงี้ยว่าแบบเลือดมันขาดแคลนฟุกเลยแบบงั้นเราไปบริจาคเลือดดีกว่าฟุกรู้มาสักพักนึงแล้วล่ะประมาณปี2ปีแล้วว่าเขาไม่รับเลือดของคนที่เป็นเพศทางเลือกหรือ LGBTQ+ โดยเฉพาะด้วยนะชายคำว่าชายก็ต้องจะครอบคลุมอยู่แล้วอย่างเช่นฟุกก็อยู่ในหมวดของชายเพราะว่าเราก็ไม่ได้แปลงเพศแล้วฟุกก็มีเพศสัมพันธ์แบบเพศสัมพันธ์ทางด้านหลังคือรู้มาเท่านี้แล้วเราก็โทรปรึกษาเขาก่อนว่าแบบมันเป็นยังไงนี่นะเขาก็บอกว่าเขาไม่รับเลือดนะเขาว่าไม่เลือดของเขาเนี่ยเป็นเคส by เคสคืออยากให้ทุกคนเข้ามาก่อนไม่ใช่แค่โทรมาสอบถามอะไรแต่ถ้าโทรมาสอบถามเขาก็พูดกว้างๆก็แบบว่าส่วนใหญ่คือไม่รับนะสำหรับเพศทางเลือกอยากให้เข้ามาคุยเพราะว่าบางเคสก็ทำได้อะไรเงี้ยเราก็โอเคตัดสินใจว่าจะทำคลิปนะแล้วก็อยากเล่าประสบการณ์หรือแบบอยากเป็นเหมือนแบบวิทยาทานว่าแบบใครที่แบบเป็นแบบเราหรือคนที่มันไม่ใช่ชายจริงหญิงแท้และอยากจะบริจาคเลือดเนี่ยมันมีขั้นตอนการทำยังไงบ้างแล้วเวลาคัดกรองเนี่ยเวลาคุยกับคุณหมอเนี่ยมันเป็นกระบวนการยังไงต่างๆอะไรเงี้ยเราก็ได้ทำคลิปนี้ขึ้นมาเมื่อคืนเราก็เตรียมตัวทุกอย่างคือนอนเต็มอิ่มกินข้าวเช้านะฮะก็คือเตรียมตัวไปอย่างดีไปถึงปุ๊บบังเอิญว่าพี่ที่เขาเป็นพี่ประชาสัมพันธ์เขารู้จักฟุกเขาแบบว่าน้องฟุกใช่ไหมอะไรฟุกว่าใช่ค่ะพี่พรินหนูมาทำคลิปแบบว่าเป็นบล็อกแบบมาบริจาคเลือดอะไรเงี้ยเขาก็แบบโอเคเดี๋ยวนั่งรอก่อนอะไรแบบคือก็ต้องบอกว่ามันมีความแบบพิเศษนิดนึงกว่าบุคคลปกติที่แบบไปบริจาคเลือดเราก็แอบแบบเราทำวอล์กเราไม่ได้อยากได้บริการที่พิเศษมากกว่าคนปกติเลยเราอยากไปแบบในนามของคนอยากบริจาคเลือดปกติที่จะมายืนกรอกอะไรปกติเงี้ยแต่เราก็มีการถ่ายทำไงเราก็เลยแบบว่าต้องมีการขอก็เลยโอเคเข้าไปนั่งในห้องที่แบบเขารับรองไว้ให้ก่อนอะไรเงี้ยโอเคแล้วก็ใจชื้นไปนิดนึงว่าคิดว่าน่าจะได้เขาก็ไปสอบใบกรอกมาให้ใจชื้นก็อีกว่ายังไงก็ต้องน่าจะได้แหละเพราะว่าได้ใบกรอกมาแล้วว่าเสร็จปุ๊บ
มีพี่ไม่รู้ว่าเขาตำแหน่งอะไรนะแต่ว่าฟุกขอใช้คำว่าเป็นพี่ทีมงานพี่ PR แล้วกันมาคุยเป็นคนที่2เขาก็สวัสดีค่ะน้องฟุกรุ่นน้ำบอลก็สวัสดีค่ะพี่อะไรต่างๆปุ๊บโอเคต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่าจริงๆยังไม่อยากให้ถ่ายอยากให้คุยกับคุณหมอให้เสร็จก่อนแล้วค่อยถ่ายเนาะว่ามันได้หรือไม่ได้หรือยังไงแอบตังหิดในใจแต่ไม่ได้ถามนะแอบตังหิดว่าหรือว่าจะไม่ได้อะไรเงี้ยฟุกก็หันไปมองพี่ตาแบบเนาะน่าจะไม่ได้ดูจากการแบบกันที่เขาพูดแต่เขาก็ยังย้อนกลับมาว่าเตรียมตัวมากันดีไหมอะไรเงี้ยนอนพอไหมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยใจชื้นก็อีกนึงก็เธอจะชื้นก็อีกนึงว่าแบบนอนเต็มอิ่มมากค่ะกินข้าวทุกอย่างเต็มพร้อมหมดเลยสรุปคือเขาก็ไปเชิญคุณหมอมาแล้วคุณหมอก็มากับพี่อีกคนนึงน่าจะเป็นแบบตำแหน่งที่แบบสูงกว่าคนที่2แล้วคนแรกอะไรเงี้ยก็ทุกอย่างเริ่มเข้าความเป็นแบบการแบบคัดกรองมากยิ่งขึ้นโดยการที่แบบว่าเกิดมาด้วยกันแบบว่าโอเคหมอเขาบอกอย่างนี้นะคือเราอ่ะไม่ได้รังเกียจเลยมองพิต้าละเขาไม่ได้รังเกียจเลยก็คือแปลว่าเขาไม่ได้รังเกียจเพศแหละแต่เขาก็แต่มาแล้วเขาก็รู้เลยว่าแบบเขาก็พูดมาว่าเขาไม่ได้รังเกียจเลยแล้วก็ทุกเพศเนี่ยเท่าเทียมกันเขาก็พูดอย่างนี้แล้วทุกเพศเท่ากันเขาแบบโอเพนกับทุกเพศเลยคือเขาก็เหมือนแสดงออกเห็นว่าตัวบุคคลคือตัวเขาเนี่ยไม่ได้แบบว่ากีดกันหรือไม่ต้องการเลือดของคนที่เป็นเพศทางเลือกอย่างพวกเราอะไรเงี้ยก็ต่อที่คุณหมอก็บอกว่าต้องเล่าอย่างนี้ว่าเพศทางเลือกเนี่ยเขาก็นะผมก็เข้าใจว่าเขาก็ต้องพยายามหาคำพูดที่แบบเพราะเขาก็รู้ว่าเราเป็นสื่อเราทำคลิปเราต้องไปพูดต่ออยู่แล้วว่ามันจะเป็นไงเขาพยายามหาคำพูดที่แบบทางการแล้วแบบอ้อมให้กับฟุกอะไรอย่างเงี้ยแต่ฟุกก็พยายามนั่งฟังแล้วก็ยิ้มเพราะว่าฟุกรู้ว่าเขาทำตามหน้าที่ก็คือเป็นฟีลว่าแบบเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเพศทางเลือกเนี่ยทานยาต้านมาหรือเปล่าหรือว่ายาเปรปก็คือยาของคนที่เป็นเลือดบวกหรือ HIV แล้วเขาบอกว่าเราไม่สามารถรู้เลยว่าคุณทานยาต้านมาไหมเพราะว่าคุณจะโกหกได้หรือว่าอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่ายาต้านไม่ดีนะยาต้านดีมากเลยอะไรเงี้ยเขาก็พูดแต่มันก็ทำให้เลือดกลายเป็นเลือดเสียที่จะไปใช้ต่อเพราะว่าในไทยเนี่ยไม่มีอุปกรณ์หรือเครื่องมือในการตรวจเลือดได้ว่าเลือดนั้นเป็นเลือดดีหรือเลือดไม่ดีซึ่งเนี่ยคือข้อที่เป็นข้อที่ทำให้ไม่รับเลือดของเพศทางเลือกและเขาใช้ว่าทั่วโลกยังไม่มีเครื่องมือในการตรวจเลือดที่ได้มาว่ามันเป็นเลือดที่ใช้ต่อได้ไม่เหลือเพราะว่าอาจจะมีแต่มันจะทำให้เครื่องสลวนเครื่องเลอร์เครื่องเพี้ยนไปหมดเพราะบางทีอาจจะแบบไม่ได้กินยาเป๊ปไม่ได้เป็นคนทานยาต้านแต่ผลออกมาว่าทานหรือคนที่ทานแต่ผลออกมาว่าไม่ทานอะไรเงี้ยมันทำให้ทุกอย่างเพี้ยนไปหมดเขาก็เลยตัดสินใจว่าคนที่เป็นเพศทางเลือกเนี่ยขอไม่รับหรือถ้าเราขอเป็นเคส by เคสเพราะว่าเพศทางเลือกมีสิทธิ์สูงที่จะทานยาต้านมากกว่าปกติโฟก็มองว่ายาต้านคืออะไรโฟก็เลยถามเขาว่ายาต้านเพราะโฟไม่รู้เรื่องยาเปรปอะไรเงี้ยก็คือพอเลยก็รู้ว่ายาเปรปคือยาของคนที่กิน HIV เพื่อกดให้มันเป็นแบบค่าเลือดที่ปกติแทบจะเป็น0แต่ไม่0นะเขาใช้คำว่าในหมู่ของบางคนในกลุ่มของเพศทางเลือกเนี้ยใช้กันเยอะอะไรเงี้ยเพราะเราไม่เคยยุ่งนี้เราก็เลยไม่รู้ไงว่าแบบมันคืออะไรแล้วเราก็ออกเคสทราบอันนี้คือสิ่งที่คุณหมอบอกข้อ1ข้อ2ชายที่มีเพศสัมพันธ์ทางด้านหลังเนี่ยไม่รับเลือด100%เพราะว่าการมีเพศสัมพันธ์ทางด้านหลังเนี่ยมันไม่มีน้ำหล่อลื่นเหมือนชายหญิงเพราะฉะนั้นมันเกิดการเสียดสีได้ง่ายและเกิดแผลและสามารถติดเชื้อได้เลยไม่รับชายรวมถึงฟุกด้วยนะรวมถึงแบบเก้งกระเทยต่างๆตุ๊ดเกย์กระเทยที่มีเพศสัมพันธ์ทางด้านก้นอะไรเงี้ยไม่รับ 100% นะคะนี่คือข้อ2เราก็เอะใจนิดนึงว่าแบบชายหญิงบางคนมีพฤติกรรมทางเพศที่แบบว่าทางก้นมันเป็นเรื่องปกติฝรั่งทำกันเยอะมากฟุกก็เลยแบบพี่ต้าถามมั้งหรือใครถามเนี่ยเขาก็บอกว่าชายหญิงเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะแบบรับนะเขาก็พูดมาเนี่ยแต่ต้องมาคุยเขาต้องถามมาทุกอย่างเลยว่าแบบว่าคุณเคยนอนกับคนที่ไม่ใช่คู่นอนของคุณไหมคุณอะไรอย่างเงี้ยฟุกก็เลยเอะใจว่าและชายเขาไม่ถามหรอเขาตัดสินจากความเป็นชายเลยอะไรเงี้ยนั่นคือข้อ2ข้อ3เขาบอกว่าคนที่เป็นแบบเพศทางเลือกเนี่ยมีสิทธิ์ไม่พูดความจริงคือไม่ใช่ทุกคนนะคือหมายถึงว่าอย่างคนกินยาต้านก็สามารถบอกได้ว่าไม่กินยาต้านเพราะไม่มีหลักฐานเขาก็เลยตัดปัญหาโดยการที่ไม่รับหรืออาจจะแบบคุยเป็นเคสไปเคสแต่ก็คุยไม่ได้ดีเพราะว่าถ้าคุณคุยแล้วว่าคุณเป็นชายอ่ะคุณก็กลับไปที่ข้อ2ก็คือมีพฤติกรรมทางด้านหลังเขาใช้คำว่าเพศทางเลือกอย่างเราเนี่ยมีพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศสูงนะฮะชายหญิงอ่ะเขาไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามีทวารหนักไหมเพราะว่าเราสามารถบอกหรือไม่บอกก็ได้ถ้าคนแบบอยากไปจากเลือดแต่แบบไม่มีทางทวารหนักมีแต่ทางแบบอวัยวะเพศปกติอะไรเงี้ยก็คือได้เลยแต่ถ้าเป็นชายเนี่ยไม่มีสิทธิ์ได้เข้าไปคัดกรองอย่างนั้นนะคะคุณเป็นชายคุณถูกตัดออกเลยว่าไม่รับเลือดแน่นอนแต่ใช้คำว่าอยู่ที่พฤติกรรมเสี่ยงทางเพศไม่ได้เกี่ยวกับเพ
เพศแต่ตอนนี้มันอยู่ที่เพศนะฮะอยากจะบอกแต่ความเป็นจริงแล้วว่าเรื่องเซ็กหรือเรื่องก็ตามมันอยู่ที่ตัวบุคคลไม่ได้อยู่ที่เพศชายจริงหญิงแท้เก้งกระเทยตัวทุกคนมีการมั่วเซ็กได้มีคือมันเป็นความชอบหรือพฤติกรรมของแต่ละคนแตกต่างกันไปไม่ได้อยู่ที่เพศมันอยู่ที่ตัวบุคคลล้วนๆแต่คือก็อย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่ความผิดของคุณหมอกับความผิดของพี่เขาเพราะเขาก็ทำตามกฎระเบียบกฎขององค์กรที่เขาได้รับหน้าที่มาว่าถ้าเจอชายอย่างเงี้ยคือตัดสิทธิ์แต่แค่ฟุกอยากจะมาเล่าถึงองค์กรแล้วแบบมันมีกฎแบบนี้นะ 4. เขาบอกว่าเขาจะถามชายหญิงนะทุกคนว่าแบบว่าคุณคบกันมานานแค่ไหนคุณมีคู่นอนแค่คนเดียวจริงไหมอะไรเงี้ยว่ะเขาถามชายหญิงแต่อย่างฟุกเนี่ยฟุกอยู่กับมันมา7 ปีทุกคนเป็นพยานได้ในโซเชียลทุกคนเห็นหมดว่าฟุกอยู่กับมันมา7 ปีและฟุกก็ยืนยันด้วยสาบานด้วยเกียรติของข้าขอสัญญาว่าฟุกไม่เคยมีเซ็กกับคนอื่นนอกจากมันใน7 ปีนี้เฮ้ยได้สิทำไมจะไม่ได้ล่ะก็ผ่านไงเรื่องคู่นอนพฤติกรรมเสี่ยงคู่นอนฉันรอดแล้วปุ๊บหนูนอนกับแฟนหนูคนนี้มา7 ปีค่ะทางไหนล่ะก้นก็วนกลับไปที่ข้อ 2 ว่าชายพฤติกรรมเสี่ยงทางด้านหลังก็คือมีสิทธิ์ที่จะเป็นบาดแผลติดเชื้อก็ตัดสิทธิ์100%เห็นไหมคะว่าทั้ง4 เหตุผลที่เขาให้มาเนี่ยเขาไม่รองรับเลยและใช้คำว่าการทำบุญมีหลายอย่างคือเหมือนเป็นฟิลที่แบบเราเห็นข่าวว่าเลือดมันขาดแคลนแต่เขาพอเราไปแล้วเขาให้เหมือนเขาบอกว่าให้เราตักบัตรเลือดไปให้อะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกปุ๊บแบบนั้นนะเขาบอกว่าให้ไปทำบุญอย่างอื่นเหมือนกันการทำบุญมีหลายแบบอะไรอย่างเงี้ยที่เขาบอกมานะก็นั่นแหละก็เหมือนเป็นคำพูดที่เขาอยากปลอบเราแบบว่าไม่ต้องเสียใจนะอะไรเงี้ยแต่เราไม่ได้เสียใจหรอกเรารู้สึกว่ากฎเนี้ยมันไม่แบบเป็นกลางกับแบบเพศทางเลือกหรือเปล่าเลยแต่ว่าถ้าเป็นหญิงเนี่ยเราสามารถเข้าไปเคส by เคสได้เพราะหญิงเนี่ยผ่านแต่เขาไม่แตะคำว่าชายหญิงเลยนะเพราะว่าเขาจะแค่คำว่าต่อให้เป็นชายหญิงอ่ะเขาก็ต้องสัมภาษณ์ต้องอะไรเงี้ยแล้วทำไมเขาไม่ย้อนกลับมาว่าชายไม่อยากสัมภาษณ์บ้างหรอต่อให้สัมภาษณ์ไปก็ยังตัดกลับไปข้อ 2ก็คือมีเพศสัมพันธ์ทางด้านหลังก็คือตัดออกแล้วเขาก็แบบไม่อยากให้ทุกคนแบบโวยวายเขาพูดนะว่าแบบคือแบบว่าเขาพูดว่ามันไม่มีเครื่องมือไหนที่จะมาแบบตรวจเลือดได้ว่าแบบว่าเลือดนั้นนะมันเป็นเลือดที่แบบเจ้าของนั้นเคยกินยาต้านมาก่อนหรือเปล่าหรือว่าอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเคยเกิดเหตุการณ์ที่แบบว่าเอาเลือดไปใช้แล้วเลือดไม่ดีอยากให้นึกถึงคนที่เขารับเลือดเราด้วยอะไรเงี้ยเพราะเขาก็ไม่รู้อีโหนอีเหน่แต่ส่วนตัวฟุกนะมันยิ่งสมัยนี้แล้วว่ามันน่าจะมีเทคโนโลยีที่แบบคือมันต้องมีการทำอะไรกับกระบวนการเลือดก่อนป้าก่อนที่เจ้าว่าไปบริจาคเลือดอ่ะซึ่งฟุกก็ลงไปในสตอรี่อย่างที่ทุกคนเห็นกันแล้วมีคนรีพลายหรือ DM กลับมาเยอะมากว่าแบบพี่คะมันมีกระบวนการต่างๆนะเพราะเมืองนอกก็เริ่มรับเลือดของ LGBTQ แล้วและตอนนี้อเมริการับแล้วนะคะขอแค่คุณหยุดมีเซ็ก3 เดือนก่อนที่จะบริจาคเลือดก็คือรับหมดหลายๆประเทศเริ่มรับแล้วแล้วก็ที่คน DM มาบอกนะเขาบอกว่าหลายๆประเทศเนี่ยมันมีกระบวนการเช็คเลือดอยู่แล้วว่าเลือดนั้นน่ะเอาไปใช้ต่อได้ไหมหรือว่าเป็นเลือดดีหรือเลือดเสียอะไรเงี้ยนึกออกไหมเพราะมันต้องมีอยู่แล้วไม่ได้รับเสร็จปุ๊บไปจ่อให้กับคนใหม่เลยมันก็ไม่ใช่มันต้องมีกระบวนการเช็คอยู่แล้วอะแต่ทั้งหมดก็ตามนะฮะใครอยากไปก็ไปได้แต่ไม่อยากให้โกหกแต่ก็ไม่ใช่บอกว่าเรื่องของคุณไม่ดีเรื่องของชายไม่ดีแต่ก็ยังไม่อยากให้โกหกในเรื่องของการกรอกแบบสอบถามว่าแบบเราชายหรือเคยมีเพศสัมพันธ์กับชายไหมอะไรอย่างเงี้ยนะให้พูดความจริงแต่เราต้องขอบคุณทางสวากาชาแล้วขอบคุณหมอด้วยของคุณสวากาชาแล้วขอบคุณทางทีทาง VR ต่างๆที่แบบมาดูแลฟุกเป็นอย่างดีแล้วก็มาพยายามอธิบายให้ฟุกเข้าใจแล้วก็ขอบคุณมากแต่ต้องบอกไม่ใช่ความผิดของเขาอะไรต่างๆแค่เป็นสิ่งที่องค์กรหรือกฎของทางองค์กรเขาตั้งมาแบบนั้นแต่ก็คิดว่าเขาบอกว่าในอนาคตมันอาจจะมีดีขึ้นเพราะว่าเรื่องนี้มันก็ถูกเขาที่ประชุมตลอดว่าแบบควรจะแบบปรับเปลี่ยนยังไงได้บ้างอะไรเงี้ยก็คิดว่าในอนาคตหวังว่าเพศทางเลือกอย่างเรานะคะจะมีสิทธิ์ได้บริจาคเลือดเหมือนกับชายจริงหญิงแท้นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าการเปลี่ยนคู่นอนหรือพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศเหลือนาวเซ็กต่างๆเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับเพศนะมันเกี่ยวกับบุคคลล้วนๆแต่วิจัยเมืองนอกบอกนะว่าทุกเพศมีพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศหมดมันคือบุคคลนะคะบุคคลคือลายบุคคลนะคะไม่ใช่เพศนะคะทุกคนก็อยากจะฝากไว้เท่านี้แล้วก็ใครมีติชมก็สามารถเมนบอกได้หรือมีความรู้อะไรนอกเหนือจากที่ฟุกพูดไปหรือว่าฟุกเข้าใจผิดตรงไหนก็สามารถเมนแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้นะคะก็สำหรับคลิปนี้ฟุกก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะคะโอเคค่ะทุกคนจะบอกว่าจริงๆเมื่อวานถ่ายปิดไปแล้วแต่ว่ามันก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์หลายอย่างเงี้ยฟุกเลยไปศึกษาเพิ่มนิดนึงก็คือว่าเมื่อวานขอเท้าความกลับไปตอนที่ไปที่สภากาชาดทีนึงคือด้วยลุคฟุกเป็นลุคแบบนี้ที่ไปพี่ต้าเป็นลุคแบบนี้แต่พี่ต้าถามเขาว่านะที่พี่ต้าถามว่าพี่ถามว่าอ้าวแล้วคุณมีไม่ถึงว่าถ้าหนูโกหกหรืออะไรที่ได้พี่ถามว่าอ้าวแล้วเอาอะไรมาวัดตรงที่ว่าสมมติหนูบอกหนูไม่เคยมีเพศสัมพันธ์ก็ได้สิแล้วคุณพี่มีเกณฑ์อะไรมาวัดเขาก็ให้คำตอบเหมือนเดิมแย้งทีนี้นะฟุกขอเล่าแบบนี้ก่อนเมื่อวานที่ฟุกพูดไปนั่นก็คือเหตุผลทั้งหมดหลักๆทีนี้ฟุกก็เลยแบบลงในIG ฟุกว่าแบบรู้สึกว่าไอ้เรื่องพฤติกรรมเสี่ยงอะไรเงี้ยหรือการ anal sex คือการมีเพศสัมพันธ์ทางด้านหลังเนี่ยมันไม่ได้เกิดกับชายอย่างเดียวผู้หญิงกับผู้ชายก็สามารถทำได้และ
ข่าวเอาตรงไหนมามันเป็นเกณฑ์ว่าชายหญิงคู่นี้หรือผู้หญิงคนนี้ไม่เคยมีแอนอลเซ็กมาก่อนอะไรเงี้ยฟุกก็เลยแบบแค่งูตรงนั้นแต่ฟุกก็กระจ่างขึ้นมาแล้วเพราะว่าไปศึกษามาความหมายของเขาคือหญิงชายกับชายเนี่ยฟังนะหญิงชายเนี่ยผู้หญิงอ่ะมีทั้งช่องคลอดมีทั้งก้นแต่อย่างชายอ่ะมีก้นอย่างเดียวเพราะฉะนั้นสิทธิ์ที่จะมีแอนอลเซ็กหรือการมีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนักอ่ะก็คือส่วนมากก็จะย้ายไปอยู่ที่เพศทางเลือกชายหญิงเขาเลยยังแบบสามารถเข้ามาเพื่อซักประวัติได้ว่าคุณจะมีไหมเนี่ยแต่ถ้าผู้หญิงเขาเคยมีแต่เขาไม่พูดล่ะอ่ะก็อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะยังไงแต่แค่ฟุกกระจ่างขึ้นว่าอ๋อโอเคมันเป็นเหตุผลอย่างนี้นะแล้วก็ที่ฟุกบอกไปเมื่อวานว่าเขาพูดว่าเขาไม่มีเทคนิคที่จะมาตรวจเลือดได้ว่าเลือดนั้นเป็นยังไงเลยแบบตัดปัญหาไปแต่จริงๆแล้วความเป็นจริงคือเขาต้องเอาเลือดทุกถุงที่ได้มาไปตรวจสอบแต่ในการตรวจสอบนั้นมีค่าใช้จ่ายเพราะฉะนั้นอ่ะเขาเลยเสี่ยงที่จะเอาเลือดชายหญิงปกติไปตรวจอย่างเช่นไปตรวจสัก20 คนอ่ะก็เขาคิดว่ามันจะได้ใช้เยอะมากกว่าเอาเพศทางเลือก20 คนไปตรวจเพราะเขาบอกว่าเพศทางเลือก100 คนอ่ะจะมีเสียสัก10 ถุงเลยนะแพทย์เลยตัดโดยการเอาเพศทางเลือกออกไปเลยและทำไมถึงเพศทางเลือกถึงมีสิทธิ์ที่เลือดอ่ะจะแบบว่าใช้ไม่ได้มากกว่าเพราะว่าอะไรเขาบอกว่าตรงช่องคลอดของผู้หญิงเนี่ยเนื้อมันหนากว่าตรงก้นของผู้ชายและอย่างช่องคลอดผู้หญิงมีน้ำเลือดออกมามันมีสิทธิ์จะเป็นแผลน้อยกว่าคนที่มีเพศสัมพันธ์ทางก้นเพราะฉะนั้นคนที่มีเพศสัมพันธ์ทางก้นอ่ะก็คือมีสิทธิ์เป็นแผลแล้วก็มีสิทธิ์ติดเชื้อมากกว่าผู้หญิงแต่ว่าไม่ใช่ว่าผู้หญิงมีทางก้นไม่ได้นะมีได้เหมือนกันแต่หมายถึงว่าก็คือส่วนใหญ่มันก็มันก็ยังน้อยกว่าเพศทางเลือกไงความหมายนี่คือผลของเขาฟุกก็โอเคได้เข้าใจแล้วก็ได้ลงสตอรี่เพิ่มไปว่าแบบมันมีเรื่องแบบนี้อยู่ด้วยซึ่งเราก็ไม่เคยรู้มาก่อนใช่เพิ่งรู้เหมือนกันใช่แต่ถามว่าจริงๆเขาไม่ได้แบบรังเกียจเพศทางเลือกนะเขาแค่แบบว่าเหมือนเป็นการตัดปัญหาไปว่าแบบในเรื่องของงบประมาณมันก็ต้องออกเองนะว่าก็ชาติต้องจ่ายเองด้วยแต่นี้เรายอมรับว่าอเมริกาออสเตรเลียเนี่ยก็คือเริ่มมารับเลือด LGBTQ แล้วแต่ว่าที่ไทยยังไม่รับนะคะไม่รับเลยด้วยไม่ใช่ไม่รับเลยแล้วก็อีกเรื่องนึงคือยาเป๊ปกับยาต้านอันนี้ฟุกไม่รู้มาก่อนคือฟุกก็ได้ยินว่าคนเป็นHIVต้องกินยาเป๊ปแต่ไม่เคยรู้เลยว่ามันสามารถกินก่อนมีเซ็กซ์ได้ค่ะคนที่แบบไม่ได้เป็นเพื่อกันซึ่งฟุกไม่รู้ฟุกก็ว่าทำไมเขาถึงต้องมากลัวแบบคนจะกินยาเป๊ปกันเยอะแต่จริงๆแล้วว่าในกลุ่มของเพศทางเลือกอะไรเงี้ยมีการใช้ยาตัวนี้เยอะมากการกินยาเป๊ปหรือยาต้านเนี่ยมันดีจริงๆก็คือดีกับตัวเองดีกับโรคที่เป็นแต่ว่ามันจะทำให้เลือดเราใช้ต่อไม่ได้มีปัญหานะนั่นคือที่มาแต่ที่ฟุกมาทำคลิปเนี้ยเพราะว่าอยากให้คุณหมอทุกท่านหรือว่าองค์กรที่เกี่ยวข้องใช่เวลามีเพศทางเลือกไปเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ทุกคนที่รู้เรื่องนี้เพราะฉะนั้นเวลาเขาไปด้วยความตั้งใจไปด้วยความอยากจะบริจาคไปด้วยความแบบอยากทำบุญเราควรอธิบายให้เขาฟังอย่างชัดเจนถึงที่มาที่ไปว่าทำไมถึงไม่รับบริจาคเลือดเพราะหลายคนทักเรียนพวกไปเยอะว่าหนูเสียความรู้สึกมากค่ะเขาถามหนูอย่างงู้นอย่างนี้แล้วเขาก็ให้หนูกลับพูดจาไม่ดีบ้างไม่อธิบายบ้างคือจริงๆอยากให้แพทย์ทุกคนเข้าใจว่าเหนื่อยเพราะว่ามันก็มีหลายคนมาแต่ละวันแต่อยากให้อธิบายอย่างชัดเจนเหมือนที่อธิบายให้เราฟังว่าแบบว่าเหตุผลมันคืออะไร1 2 3 4ทำไมถึงไม่รับเพราะอะไรนู่นเขาจะได้เข้าใจและแบบไม่เสียใจแต่ถ้าแบบฉันมั่นใจว่าเลือดฉันดีไปตรวจได้แล้วเอาใบมาให้เขาก็ไม่รับนะเพราะมีคนบอกฟุกว่ามีใบยืนยันว่าเลือดบริสุทธิ์เขาก็ไม่รับเพราะว่าอยู่ในกลุ่มของแบบว่า MSM นะคะว่าแบบเราก็ต้องเข้าใจแหละสภากาชาติไทยเขามีกฎแบบนี้ใช่เป็นกฎทั่วโลกไม่ใช่กฎแบบว่าที่ไทยอย่างเดียวนะคะเราก็ต้องแบบว่าเข้าใจด้วยโอเคนั่นแหละทุกคนประมาณนี้ก็ฟุกเห็นหลายคนทั้งบอกว่าพี่คะหนูเห็นเพื่อนหนูเป็นเกย์นู่นยังบริจาคได้เลยคือเขาโกหกนะใช่ต้องยอมรับว่าถ้าคุณไม่โกหกยังไงคุณไม่มีสิทธิ์ได้บริจาคแน่นอนอยู่แล้วอย่าโกหกแบบสอบถามถ้าเราไม่บริจาคไม่ได้เราก็ไม่ต้องบริจาคแค่นั้นเราเขาถามอะไรก็คือตอบความจริงเพราะว่าที่เขามาเช็คมาคัดกรองเราเนี่ยก็เพื่อจะได้สิ่งที่ดีที่สุดไปให้ส่งต่อให้คนที่เขาขาดแคลนเลือดที่เราต้องการเลือดนะคะประมาณนั้นแหละทุกคนก็ไม่มีอะไรมากนะเท่านี้อยากจะมาบอกมาสรุปให้ฟังก็แบบว่าจริงๆเป็นอย่างนี้นะแล้วก็เข้าใจเขาแล้วก็เข้าใจเราแล้วก็เข้าใจเรื่องของงบประมาณกันต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบเรื่องละเอียดอ่อนนะแต่ว่าในอนาคตฟุกคิดว่ามันน่าจะมีอะไรที่ดีขึ้นเพราะว่ามันคงมีเทคโนโลยีที่ดีขึ้นต่างๆอะไรเงี้ยน่าจะง่ายขึ้นฝากไว้นะคนคลิปนี้หวังว่าจะได้ประโยชน์กับทุกๆคนนะฮะก็ถ้าช่วงนี้ลืมกดไลค์กดแชร์ที่นี่กด subscribe ช่องนี้มากที่สุดหรือกระดิ่งกริ๊งๆนะคุณนะฮะสวัสดีขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายใครมีอะไรก็เมนติชมนั้นหรือว่ามีข้อมูลอะไรก็เมนบอกได้นะคุณจะได้ไปอ่านก็เป็นศึกษาความรู้เพิ่มเติมนะคะสำหรับวันนี้นะคะบ๊ายบาย